สวัสดีครับเฮ้ย เราอยู่กับใครคะ ผมแอลมอนครับ ผมโปรเกรสครับผม ไม่ใช่โผล่หนึ่งโผล่สองแล้วครับ อุ้ยอันนั้นในเรื่องยังไงเราสองคนวันนี้เจอกันในเรื่องอะไรคะ เจอในเรื่องต้นส้มอยู่บ้านเขาแต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลย When Orange Fall ครับผมโปรเกรสรับบทเป็นโกหนึ่งครับ ผมแอลมอนรับบทเป็นโกสองครับ ชื่อยาวอย่างนี้มันมีวิธีจำไหมนะ มีครับผมวิธีจ ยังไงนะ ำผมเคยบอกไปแล้วมัน เดี๋ยวนี้ให้พี่ๆเขาท่องได้เลย มันเป็นจังหวะครับผมเราต้องทำเป็นจังหวะ อ่ะ ไหนม่อนโชว์สิ ต้นส้ม ส้ม อยู่บ้านเขา แต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลยครับ เออ ถ้ามันยังยากอยู่เดี๋ยวผมจะกรอกหูทุกคนประจำครับ ได้ทุกคนต้องมีท่ามันมีท่าเต้นด้วยนะ ยังไง ไม่เอาไม่เต้น ไม่เต้นตอนนี้เดี๋ยวเต้นตอนท้ายนะ ไม่เดี๋ยวเต้นตอน First EP ไงยังไงคะกับเรื่องนี้ รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่เราแบบเรื่องแรกของเราใน GMMTV เลยของแอมวันโปรเกสเราก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นว่ามันใกล้จะออนแล้วด้วย 13 นี่แล้วนะ ใช่ครับตื่นเต้นมาก13 ใช่เป็นต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่พวกเราสองคนทุ่มเทมากแบบมากที่สุด เพราะว่าพี่ดูทุ่มเทไม่ทุ่มเทมันโชว์ได้ไหมมันเอาออกไม่ได้อะพี่ คือแบบคนละสีอะคือผมทากันแดดเสร็จปุ๊บแล้วผมก็ฉีดกันแดดต่อเอาไม่อยู่ ใช่แล้วก็เรื่องอากาศด้วยที่แบบรู้สึกว่าเหนื่อย อากาศ มาก ค่อนข้างร้อนเลยแหละครับ ๆใช่ปกติแบบเวลาผมเข้าซีนผมเป็นคนปกติผมไม่เคยง่วง แต่ว่าแบบเวลาเข้าซีนเขาเนี้ยบางทีบางซีนมันแบบมีแอบง่วง เพราะมันแบบมันเพลียแดดด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ครับ ซีนส่วนใหญ่อยู่กลางแจ้งเหรอคะ ไม่แจ้งน้ำมันนะ ครึ่งแล้วกันครึ่ง แล้วหนูไปโดนแดดตอนไหนลูก อ่ะต้องบอกว่ามันเป็นมูด90นะซึ่งสมัยนั้นมันยังไม่มีแอร์ใช่เราก็เลยต้องเป็นห้องเรียนที่เป็นพัดลม ซึ่งตอนถ่ายก็เปิดพัดลมไม่ได้ เพราะว่าเรื่อง เดี๋ย ให ว ม่ เสียง เรื่อง เข้า อะไร ใหม่ ใช่ใช่หลายๆอย่างจริงๆห้องพักก็มีนะห้องพักมีแอร์ก็มีแต่ว่า ไม่เย็นครับ ช่วงระบาย ใช่จริงๆมีเรื่องเล่าเยอะเลยนะมีเรื่องเล่าแบบมีเรื่องเล่าเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่อง เรา เรื่องเบสกลองเวลาเราไปพักกัน อ่า ไอ้วัด จริงๆเบสกองที่เวลาเราไปถ่ายโลเคชั่นอย่างเช่นชลบุรีอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเอาเบสกองเป็นวัด ไม่วัดจีนก็วัดไทย แล้ว คือผมก็ไม่เข้าใจว่ากองเป็นอะไรกับวัด ไม่เขาบางทีแบบผมก็ไปไหว้พระก่อนก่อนแบบก่อนที่จะเริ่มถ่ายก็มีแบบขอให้แบบวันนี้ถ่ายรับลื่นอะไรเงี้ยแต่ห้องแต่งตัวนี่สิ บางวันเราต้องแต่งหน้ากับโครงกระดูก ใช่ ครับ วันเราก็ต้องแต่งหน้ากับเจ้าภาพ บางวันเราต้องแต่งหน้าในห้องที่มีกล่องแบบเป็นมิส t ต r y บ็อกที่เราไม่รู้ว่าเปิดมาจะเจออะไรบ้าง แต่ไม่มีในนั้นเหมือนจะไม่มี เพราะโปรไปเปิดมาแล้ว แต่ว่ามันมีครั้งนึงที่ผมไปเปิดตู้ซึ่งตอนนั้นมันเป็นตู้มันไม่ใช่ตู้มันเป็นโครงกระดูกเฉยๆครับซึ่งโครงกระดูกนั้นมันเป็นโครงกระดูกที่มีป้ายชื่อ ที่มีป้ายนามบัตรเขียนไว้ว่าเป็นใคร คือผมมาแค่อยากจะรู้ว่าแบบมันมีกลิ่นหรือเปล่า ก็เลยลองเปิดเช็คดูสักพักไฟดับทั้งห้องครับใช่อะไรประมาณนั้น มันเป็นซีรีส์เกี่ยวกับอะไรคะเรื่องนี้ทำไม ซีรีส์ เจอโครงกระดูกด้วย เอ้ยเราลืมเล่าพล็อตเรื่องพล็อตเรื่องมันก็จะเป็นเหมือนว่าคือมันจะมีตัวละครอยู่2ตัวชื่อโก1กับโก2นะครับบ้านอยู่ติดกัน แล้วก็มีส้มอยู่ข้างๆบ้าน จะต้องบอกว่าชื่อเรื่องว่าต้นส้มอยู่บ้านเขา แต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลยคำเนี้ยคือโกหนึ่งเป็นคนพูดครับ ต้นส้มอยู่บ้านผม แต่ผลส้มบ้านผมอะหล่นไปบ้านเขาตลอดเลย ซึ่งหล่นจริงไหมก็ไม่รู้เราอาจจะตั้งใจหยอดไปเอง ต้องไปตามดูในเรื่องเอาเองใช่แต่แล้วก็เรื่องนี้คือตัวละครโก1กับโก2มันเป็นตัวละครที่ไม่ชอบหน้ากันอยู่แล้ว ใช่แล้วพอแต่พอจับพลัดจับผลูมาได้แบบได้กลุ่มเดียวกันทำงานกลุ่มเดียวกันที่โรงเรียนอย่างเงี้ยมันก็เริ่มพัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนสนิทเป็นอะไรต่างๆ ก็จินตนาการเอาเองนะคะ มันสนิทจนแบบว่าเรามีตั้งชื่อเรียกกันด้วยเนาะ ใช่ ใช่ ก็เป็นโก1กับโก2 เราเรียกส้มไหมนะ อ๋อในทีเซอร์บอกแล้วเรียกว่าอะไรนะเรียกลองเรียกดิ
งั้นต่อไปนี้เราขอเรียกนายว่าส้มนะ ฮะ ทำไมอ่ะนายยังตั้งชื่อเล่นให้เราได้เลยทำไมเราจะตั้งให้นายบ้างไม่ได้ โอเคไหมส้ม ได้ดิ แต่ต้องเป็นตอนที่อยู่ด้วยกัน2 คนเท่านั้นนะเฮ้ยเป๊ะไหมเป๊ะไหมเป๊ะไหมจริงปะเนี่ย แล้วในชีวิตจริงเรามีตั้งชื่อเล่นให้กันและกันไหมคะ ไม่มีครับเรียกชื่อ ไม่ได้แต่ไม่ได้เอาม่อนเนี่ยเขาเรียกม่อนเรียกผมว่าโป โปมีครับเอาเป็นว่ามีชื่อเล่นที่เรียกให้กัน แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าพูดออกสื่อได้ไหม เพราะว่าลองไหมคุยกัน2 คนต้องเรียกกัน2 คน ใช่เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราเรียกกัน2 คนเท่านั้น แต่ว่าโปรเหมือนยังไม่รู้เนาะ เหมือนจะยังไม่รู้นะ อาจจะรับหลังไง ผมก็มีแต่ผมไม่บอกหรอกผมตั้งเป็นชื่อไลน์ด้วย จริงๆผมตั้งชื่อไลน์โปว่าเหม่งซาพาซิ่ง ยาวเหมือนชื่อเรื่องเลย เมื่อก่อนเหม่งอะตอนนี้มีผมแล้ว พอมีผมก็น่ารักไปอีกแบบ ผมว่ารู้สึกว่ามีเสน่ห์ไปอีกแบบครับ ตอนนี้ก็มีส้มด้วยไงแต่ถ้าทุกคนดูเรื่องนี้ทุกคนจะรู้ว่าต้นส้มมันก็จะเป็นสื่ออะไรบางอย่างที่แบบทำให้2 คนนี้มันต้นส้มไม่ใช่แค่ต้นไม้ แต่ว่ามันอาจจะเป็นอะไรมากกว่านั้น ในเรื่องนี้เราทานส้มเยอะไหมคะ โอ้อะเราย้อนถึงตอนถ่ายไพลอตกันแล้วกัน ผมกินส้มมันถ่ายไพลอตประมาณเกือบ20 ลูก แต่ว่าตอนที่ถ่ายจริงๆมันอาจจะยังไม่กินเยอะขนาดเพราะว่าแบบเราถ่ายซีนกินส้มไปแบบคนละวันอย่างเงี้ยใช่ก็เยอะไหมก็ถือว่าเยอะสำหรับคนธรรมดาแล้วนะถ้าแบบถ้าเป็นคนธรรมดากินส้มคงไม่กินเยอะขนาดนั้นใช่แต่เป็นโกะหนึ่งไงก็เลยต้องกินส้มเยอะ เพราะว่าเราเป็นส้มเลิฟเวอร์ โปร2นะคะโปร2กันไหมคะ โกะ2เนี่ยไม่ค่อยทานครับ เป็นคนที่ไม่ได้ชอบส้มขนาดนั้น เป็นคนจำหน่ายอย่างเดียว เป็นคนส่งออกครับ ผลิตแล้วก็ส่งออก นะครับ เป็นคนผลิตและส่งออกโกะสอ ส้ ง ม ครับผมครับ ยังไงพี่ทำไมพี่ ส้มข้างบ้านหวานไหมคะ ส้มข้างบ้านหวานไหมล่ะหวานเราต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะม่อนเนาะว่าแบบเรื่องเนี้ยทุกคนกังวลบอกว่ามันจะขมหรือเปล่าผมเห็นตามคอมเมนต์ใน ใช่เป็นสิ่งที่ทุกคนกังวลใจครับ ใช่ ว่า ว่ามันจะขมหรือเปล่านะมันจะเนื้อหรือเปล่าล่ะ เพราะว่าพ่วงกับชื่ออโลนิวครับทุกคนเลยกังวลว่า ต้นส้มจะเป็นยังไงเนาะ จะบอกว่าไม่ขมจริงๆไม่ขมจริงๆพูดจริง ๆ ว่าหวานโคตรหวาน ใช่ กิตติศัพท์ที่อารมณ์นิวกันอยู่ใช่ไหม ก็พอรู้บ้างก็พอรู้บ้างแต่ว่ามันก็จะมีกัดโดนเม็ดกัดโดนเปลือกบ้างบาง EP นิดๆหน่อยๆก็ให้มันจะได้แบบเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็จะเป็นซีรีส์ก็จะเป็นมูด90ครับทุกอย่างก็จะเป็นแบบ90โหมดแบบรถเลิศอะไรที่จะให้เห็นในฉากก็จะต้องเป็นรถสมัยนี้ไม่ได้ อะไรที่มันตื่นเต้นสุดในการที่เข้าไปอยู่ในยุค 90 อืม ทันอะไรบ้างในนั้น ทันอะไรไหมลูก มันเป็นความยากดีกว่า คือทันไหมทัน ทัน นะ หมายถึงว่าทันของเล่นบางอย่างในยุคนั้นครับ แต่ว่าพอเราได้มาอยู่ในซีรีส์จริงๆอ่ะบางอย่างเราไม่เข้าใจว่าสิ่งที่คนสมัยนั้นเล่นกันเพื่อฆ่าเวลาหรือว่าเอาไว้เป็นงานอดิเรกอ่ะเราไม่รู้ว่า เราไม่เข้าใจว่ามันสนุกจริงหรอ อย่างการนั่ง แต่ว่าหวานแล้วหวาน แบบเป่ากบอะ สนุกตรงไหน ไม่ได้แบบเป่ากบสนุกตรงไหน แต่พอเราไปลองเล่นเราได้ลองแบบได้ลองไปเวิร์กช็อปได้ลองไปทำอะไรกับพี่เราโรนิวที่แบบเขาสอนมาเขาเป็นผู้รู้ไงแบบยุค90เป็นยังไง พี่นิวไม่อยู่พูดได้ไม่เห็นหรอกนะ เต็มที่เลย ถ้าทุกคนไม่อ่านหน้าจอก็ไม่เห็นหรอกพี่นิวอ่ะแต่ ไลฟ์อยู่ ใช่พี่นิวเขาคงไม่ย้อนไลฟ์ดูหรอกแต่ ที่เห็นเขานั่งเล่น TikTok ทั้งวันเลยนะ เอาเหรอ แต่พี่นิวเขาก็จะสอนว่าแบบสมัยนี้เขาเล่นการละเล่นมีอะไรบ้างแบบแปะแข็งอะไรนะแข็ง ลูกแก้วได้ดิไหมเดี๋ยวลูกแก้วไหม ลูกแก้วยังไม่ได้ดีดเลยอ่ะ โอ้ยไม่ถึงสิบ ใช่แต่ว่ามันก็จะมีอ่านการ์ตูนมีอ่านอะไรใช่ สมัยนั้นเล่นเกมบอย ได้ด้วยความที่ตัวละครมาอยู่ต่างจังหวัดด้วยไม่ได้อยู่กรุงเทพใช่ก็จะแบบมีกิจกรรมที่แบบนอกเหนือจากนั้นเช่นแบบไปออกทะเลไปนู่นไปนี่ครับใช่ เรื่องยุคอย่างเงี้ยเขาจริงจังมากเลยนะครับ ทั้งโทรศัพท์ที่เข้าไปอยู่ในซีน หมายถึงว่าสมัยนั้นก็จะเป็น 3310 เขาดูแม้กระทั่งเลขรุ่นว่ารุ่นเนี้ยมันมีหรือยังในยุคนั้น
ดูกระทั่งว่าวันของวันที่เขียนในเรื่องอะย้อนกลับไปมันมีจริงๆไหมเลขวันอย่างเงี้ย ใช่ชื่อเขียนที่เขียนบนกระดานด้วย ใช่เขาย้อนกลับไปจริง ๆ ว่าในปีนั้นวันนั้นมันมีอยู่จริงไหม มีเพจเจอร์มีรูปเพจเจอร์รู้จักไหม มีครับแต่เพจเจอร์น่าจะไม่เห็นแต่ว่ามันมีอยู่ในบ้านจริงๆใช่ แล้ว มี ผ วาง มได้ลองไปเล่น เป็นพร็อพ เกมงูในโนเกีย เป็นไงบ้าง มันก็สนุกดีก็เพลินดีครับ ผมได้เล่นด้วยCounter Strike อ่ะอยู่ในคอมที่เป็นกับคอมจอแก้ว เสียงต่อเน็ตไหมเสียงอนาล็อกเสียงต่อ แบบอนาล็อก มีใช่มีแล้วก็แบบรู้สึกว่ามันก็แบบสมัยนั้นมีนี่ด้วยที่เป็นเมาส์เล่นคอมมันจะเป็นลูกกิ้งอยู่ มันจะมีลูกกิ้งอยู่ข้างในอะ ใช่ตื่นตาตื่นใจมาก เพราะว่าในห้องโกก็จะมีเทปเพลงมีโปสเตอร์อัลบั้มเพลง โล แบบ โซพาราดอก ใช่เยอะมาก หินเหล็กไฟอย่างเงี้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ อะไรที่เราแบบว้าวสุดในยุค90ที่เราเห็น ว้าวโอ้โหว้าวสุดน่าจะเป็นความสนุกของยุคนั้นมากกว่าเขาบอกว่าเป็นยุ ผ ค มรู้สึกว่ามันเป็นยุคที่มีเสน่ห์ เขาบอกว่าเป็นยุคที่สนุกอะไรอย่างเงี้ยผมก็พอรู้บ้างจากพ่อผมไงเพราะพ่อผมเขาก็มีอายุแล้วประมาณนึงใช่เพราะพ่อผมจะเล่าให้ฟังเลยนั่นเขาชอบย้อนอดีตนะพ่อผมอ่ะพ่อผมก็จะคุยกับพ่อก็เป็นอย่างนี้เหรออ๋อเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย เราถึงขั้นแบบไปปรึกษาเขาเลยว่าเอ้ยพ่อเดี๋ยวผมเล่นเป็นแนวเนี้ยแบบเล่าให้ฟังหน่อยอะไรอย่างงี้ไหมครับ ไม่ได้ปรึกษาแต่พ่อผมชอบพ่อผมบอกเลย เรา ใช่ก็มีนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยแหละ แต่ อะไรนะครับ พอนิว90ไปก่อน90นิดนึง โอ้ยพ่อผมน่าจะก่อน90นิดนึงด้วยใช่พ่อผมเกิดเท่าไหร่อะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแหละแต่พ่อผมน่าจะวัยรุ่นตอน90แหละเพราะพ่อผมบอกว่าพ่อผมที่เล่นในเรื่องบอกได้ยังอ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ บอกไม่ได้บอกไม่ได้แต่ว่ามีในทีเซอร์แล้วแต่ว่าทุกคนอาจจะยังไม่มันมีอยู่ฉากหนึ่งที่มีพ่อผมแต่ว่าไม่บอกว่าใคร ใช่แต่เขายืนหันหลังอยู่ในทีเซอร์แต่ไม่บอกว่าใคร ไม่มีในเรื่องมีเพื่อนๆด้วยเนาะ ใช่ครับมีเพื่อนๆด้วยมีออกัสแล้วก็ใครวะ เราพูดเป็นชื่อ ออกัสอาชิเติ้ล การอาชิเติล ใช่ ซึ่ง ซึ่งสนุกนะครับได้ทำงานกับเคนพอลแล้วก็มีจัสตินคีตันด้วย ใช่ เราเล่าความสนุกในกองให้ฟังหน่อย เล่าความสนุกในกองนะครับความสนุกในกองก็มีพุ่มกับที่เฮฮาปาร์ตี้ครับ แล้วก็มี เจอพี่เขาเลยปะ ครั้งแรกครับ ไม่ใช่ครั้งแรก หมายถึงว่าที่ได้ร่วมงาน ถ้าได้ร่วมทำงานนะครับแต่ว่าได้เจอพี่โรนิวแบบงานแรกที่ผมออกในชีวิตเลย อ๋อ ได้เจอพี่โรนิวครั้งหนึ่ง ในฐานะการทำงานครั้งแรกเลยที่เขา ใช่ เคยมีตอนนั้นไปกินร้านหนึ่งไปกินร้านยำแล้วไปเจอพี่โรนิว แล้วก็มีพี่แซมมี่ด้วยไปเจอพี่โรนิวเสร็จปุ๊บเขาก็แบบผมก็ชวนถ่ายรูปเพราะว่าเขาเป็นผู้จัดการเก่าของแม่ใช่ผมก็ไปถ่ายรูปเสร็จปุ๊บเขาก็แล้วก็มีแฟนคลับเบื่อจะได้ทำงานด้วยกันไหมนะเป็นสปอยหรือเปล่านะไม่ใช่ ไม่ใช่ตอนนั้นเจอกันแบบบังเอิญใช่ พอทำงานด้วยกันแล้วเป็นยังไง ใช่แต่พอได้เข้ามา GMTV แล้วได้ทำงานพี่นิวอ่ะแบบโอ้ my god ยังไง เป็นต้องพูดไงพี่นิวเป็นคนที่ชิลมากนะ แล้วแต่เรื่องมั้งจากที่ได้ฟัง เราเป็นก่อนเราเป็นก่อน หมายถึงว่าโอเคในเรื่องผมเขาก็ดูชิลมากเขาดูแบบว่าตามสบายแต่ว่าก็พอได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมาว่าเรื่องอื่นเขาค่อนข้างดุทีเดียว แต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นเขาในมุมนั้น เฮ้ย นะ ก็ไม่เท่าไหร่ดิพี่นิว เขาบอกว่าเราเนี่ยที่สุดเลยนะ ฮะไม่ใช่ผมหรือเปล่า เขาบอกว่าต้องกินยาพารา พูดจริงเหรอเนี่ยเขาบอกตอนไหนในไลฟ์เหรอครับ จริงเหรอ ถ่ายรูปสัมภาษณ์เลย จริงเหรอเขาบอกต้องกินพาราเลยเหรอผมโอ้โห แสดงว่าแสบใช่ไหม แก้ข่าวเลยแก้ ไม่จริงครับผมจริงๆผมว่าผมเป็นเด็กที่น่ารักที่สุดในกอง แต่มีเด็กวันนั้นจัสตินเด็กมากเลยนะเฮ้ยทุกคนผมอยากขายน้องหน่อยจัสตินกับคีตันจัสตินเป็นคนที่รู้สึกว่าเด็กมากคือผมเพิ่งพูดกับทุกคนไปว่า ผมเป็นคนที่เด็กที่สุดในจีม MTV สรุปจัสตินมาโอ้ย15เด็กมากผมว่าแบบทำไมเด็กนี้วะแต่เก่งเลยน้องเก่งมาก แล้ว ใช่ เราอายุเท่าไหร่เรา ผมเพิ่ง17ครับ เด็กมาก ความรู้สึกของการเป็นรุ่นพี่เป็นยังไงบ้างพี่ละ แล้วผมเข้าใจพี่โฟสเลยเมื่อวานผมเพิ่งไปเจอพี่โฟสมาแล้วก็แบบ
เขาก็รู้สึกได้แบบได้เข้าใจมุมที่แบบไม่ได้กดเด็กว่ะอ๋อไม่ได้ไม่มีสอนเล่นเลี้ยงน้องใช่ก็ผมเลี้ยงดีผมก็แบบมีอะไรที่แบบที่ดีก็สอนใช่ที่ไม่ดีก็แบบห้ามกันอะไรอย่างงี้ มันเห็นตัวเองในนั้นไหมว่าแบบเรานี่ก็ดื้อแบบนั้นเหรอเนี่ย ไม่ครับน้องก็ดูมีระเบียบ มันพี่ต้องถามม่อนว่าม่อนเห็นเป็นยังไง จากที่ม่อนเลี้ยงโค ไม่ถอนหายใจเลยอ่ะ ก็เห็นว่าก็น่ารักดีเวลาอยู่ด้วยกันครับ แล้วเปิดเห็นโปรเกสหลายคนอยู่ในกองถ่ายไหมหรือเห็นแค่โปรเกสคนเดียว อืมตอบยากมากเลยครับจริงๆแล้ว พูดดีๆนะ น่ารักครับพออยู่ด้วยกันหลายๆคนเป็นแบบว่าได้มารวมตัวกันแบบเด็กผู้ชายได้มารวมตัวกันรู้สึกว่าสนุกครับ พอแบบเลิกกองก็กินข้าวด้วยกันต่ออะไรอย่างนี้ จริงๆอยู่ในกองสนุกมาก ทุกคนจะบอกผมว่าอย่าไปเตะบอลเพราะเตะบอลเสร็จปุ๊บเสื้อเปียกถ้าทุกคนเห็นฉากไหนผมเสื้อเปียกแล้วน่าเตะบอลมาหยอกไม่จริงอากาศมันร้อน แต่ว่าบางทีแบบถ้าถ่ายเสร็จอย่างเงี้ยครับถ้าวันไหนถ่ายเสร็จเร็วก็จะแบบไปเตะบอลกับชวนเอ็กซ์ตร้าไปเตะบอลด้วยก็มีแบบแบบเขา จัดทีมฟุตบอลเลย จัดทีมบอลเลย แล้วก็มีแบบเพื่อนๆกันก็จะชวนมาเตะเล่นแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เตะหรอกเพราะว่าเลิกดึกครับนานๆทีจะได้เตะ มีใครเป็นหัวโจกไหมในตอนอะไร ในกอง ไม่มีผมเด็กดีครับ อันนี้เสียงคนแรกเลยนะ ให้เอามาพูดนี่ต้องให้โบให้เอามาพูด ผมว่าโปรเกนครับ ยังไงม่อนไม่จริงจริง ไม่มี ผมว่า มันดูเหนื่อยนะครับทุกคน อยากคัด โปเป็นคนที่เก่งนะครับเป็นคนที่อินคาแรคเตอร์ในเรื่องมาก ในเรื่องจะเป็นเด็กแสบเด็กซนอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ชอบแบบว่าอินมากแล้วช่วงที่เขาแสดงเขาก็จะชอบเอาคาแรคเตอร์ในเรื่องมาอยู่ในชีวิตจริงเป็นเด็กแสบเด็กซน ไม่ใช่ชีวิตจริงแบบชีวิตประจำวันนะแบบชีวิตจริงเหมือนกับชีวิตจริงที่อยู่ในกองอะไรอย่างเงี้ย ใช่ แบบว่าเป็นหัวโจกอะไรอย่างเงี้ยครับชอบพาน้องพาเพื่อน ไปเที่ยว ๆ ไปกินอะไร ไปซนอย่างเงี้ย เพราะว่าพี่นิวเคยบอกว่า เป็นกองเดียวที่เขาทำมาในชีวิตที่แบบ ที่เด็กทุกคนไม่เสร็จซีนเนี่ยไม่เป็นนั่งพักห้องแต่งตัว นั่งอยู่หลังมอนิเตอร์ ใช่ มีความอยากรู้อยากเห็นอยากทำนั่นทำนี่ ใช่บางทีผมก็อยากไปลองเป็นตากล้องดูนะเดี๋ยวผมขอพี่นิวเลยขอพี่นิว ฝึกไว้พี่ม่อนในกองเป็นยังไงบ้างอยู่กับโปรเกสไหมหรือแบบไปนอนอ่านหนังสืออะไรของเรา จริงๆต้องอยู่ได้ตลอดอยู่แล้วครับ เพราะว่าจริงๆในเบรกดาวน์เนี่ยเขียนไว้ชัดว่าซีนไหนที่มีโก1ก็ต้องมีโก2ครับเข้าซีนไปด้วย แต่โกสองครับแต่โกสองจริงๆในเรื่องก็เป็นคนที่เนิร์ดนะเนิร์ดแบบใช่ ลองเล่าความแตกต่างระหว่างโปร1กับโปร2มันเป็นยังไงบ้าง โอ้ เหมือนชีวิตจริงอะนะ เหมือนฟ้ากับเหวอะ เฮ้ยอันนี้จริงๆครับทุกคน ไม่ถึงว่าคาแรคเตอร์ในเรื่องนะครับแบบว่า ต่างกันมาก โก2เนี่ยผมเนี่ยในเรื่องจะมีความแบบแผนอนาคตตัวเองไว้ เป็นเด็กนิ่งเรียบร้อย พูดน้อยตั้งใจเรียน พูดเพราะอย่างนี้ ส่วนโก1เนี่ยจะตรงข้ามกันหมดเลยครับ กับสิ่งที่โก2เป็น ใช่เมื่อฉากที่เห็นในทีเซอร์ใช่ที่แบบจะไปเรียนหมออย่างเงี้ยใช่คนนึงก็จะบอกว่างั้นกูจะไปเรียนที่เดียวกับมึง เพราะมันยังไม่รู้เลยว่าจะเรียนอะไรต่อ ใช่เฮ้ยใครยังไม่ดูทีเซอร์ก็ไปดูได้ครับปั่นให้ถึง10 ล้านเลยนะ เป็นใคร 2 วันมาก็300,000แล้วนะเรียก เฮ้ย จริงปะ จริง เนี่ ปะ ย เนี่ยทำเป็นเล่นนะ ตัวเองดูไม่กี่รอบ ผมได้ดูก่อนทุกคนอีก แต่ว่าดูตอนนั้นยังไม่ได้เกลียดสียังไม่ทำอะไรเลยใช่ ขิงพี่เหรอ ขิงแฟนคลับไงแซวเมื่อกี้พูดถึงจัสตินกับตั้นแล้วพี่ขอพูดถึงเคนพอลนิดนึงค่ะทำงานด้วยกันเป็นยังไงบ้าง เคนพอลจริงๆพอลเนี่ยน่ารักนะครับ ส่วนเคนผมรู้สึกว่าเข้ากับผมได้ดี ยังไงม่อนบอกเล่าให้ฟังหน่อย รู้สึกว่าเคนเนี่ยพอเวลาเราเข้าซีนด้วยกันทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าเคนจะเป็นคนที่ส ไม่ นุกครับ ทำให้ทุกซีนเสีย หยอกไม่ รู้สึกว่าเขาจะเป็นคนที่ตลกเวลาอยู่ด้วยกัน เวลามองหน้ากันก็ขำแล้วอะครับจริง
เนี่ยแค่คิดว่า แค่คิดก็หา ไม่คิดคือผมชอบนึกว่าเขียนมาชอบทำท่าอ่ะมันชอบวิ่งแบบวิ่งท่าอะไรไม่รู้อะเหมือนมาริโออ่ะ ส่วนพอก็จะเป็นเด็กแบบเป็นน่ารักนุบนิบเป็นฟีลแบบว่าเป็นลูกอะไรอย่างนี้ เป็นว่าพอพี่ พอเขาไปจะโม่เลย ฮะ เขาเป็นรุ่นพี่เหรอนะ ใช่แต่พอโตกว่านะครับ แต่ชอบเหมือนเด็ก อยู่ด้วยแล้วแบบดูน่าเอ็นดูอะไรอย่าง ใช่ เงี้ยครับ แต่พอน่ารักครับจริงๆผมน่ารักกับพี่พอมากเลยครับ ผมรู้สึกว่าพี่พอเขาเป็นคนที่น่ารักครับน่ารักมาก แววตาแววตา อืม ที่รู้แค่นี้ก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าใครเป็นหัวโจก สมมติว่าคนเขาแบบไม่เคยดูเราอยากให้อามาบอกว่าโกหนึ่งเหมาะกับโปรเกสยังไงบ้าง โกหนึ่งเหมาะกับโปรเกสยังไงโอ้ต้องถามว่าไม่เหมาะยังไงดีกว่า เพราะว่าผมรู้สึกว่าจริงๆโปรตอนนี้เหมือนโกหนึ่งหลุดออกมาจากในเรื่องเลยครับ ในนิยาย มีความคล้ายกันมาก มีความขี้เล่น ดื้อซนหัวโจก ไอ้ด่าปะเนี่ย ไม่เลย ไม่เลยก็กลับ ก็เหมือนในเรื่องเลยครับอ่านนิยายมายังไงก็จริงๆโปรเกสเป็นเหมือนในนิยายเลยโกหนึ่ง ตอนอ่านคือหน้าเขาป๊อปอัพขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ โอ้โห หลายรอบเลยครับ พยายามนึกเป็นหน้าตัวเองตอนแรกนึกไม่ออกครับพี่ พอได้มาเล่นเราแบบลองได้ไปอ่านบทอ่านอะไรนึกหน้าตัวเองออกแล้วใช่เพราะว่ารู้สึกว่ามันต้องเล่นประมาณไหนรู้สึกว่าผมพยายามแบบเล่นให้ใหญ่ขึ้น เล่นให้แบบเสียงสูงขึ้นให้แบบพลังเยอะที่สุดในแก๊งเพื่อนทั้งหมดใช่ต้องมากกว่าออก้าออกัสอาชิเติ้ลใช่ก็แบบสมมติแบบมอน energy แบบ50อย่างเงี้ยผมก็แบบ energy 1,000 energy 100 แต่บทโกหนึ่งอ่ะน่าจะเหนื่อยครับ เพราะว่าไม่ใช่แค่เรื่องเข้าซีนที่ต้องเข้าซีนทั้งวัน แต่ว่าเป็นเรื่องที่ต้องใช้อารมณ์ในการเล่นเยอะมาก ต้องใช้ energy เยอะมากๆ ถ้าทุกคนนึกไม่ออกมันจะเป็นฟิลเหมือนการ์ตูนเอาเหมือนฟิลเหมือนถ้านึกไม่ออกอะมันต้องพูดว่าไงมันจะแบบมันจะต้องการ์ตูนกับทุกคนอะมันจะเหมือนฟิลลูฟี่ในวันพีซอะที่มันจะแบบเป็นตัวละครที่ดีดที่สุดดีดแบบไม่คิดอะไรมากอะใช่ตัวละครที่แบบคิดก่อนทำครับใช่ แล้วโกสองนะครับ โอ้โหของม่อนก็เหมาะครับเหมาะม่อนเป็นคนที่รู้สึกว่าเป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็มีสติตลอดเวลาแบบ เล่าต่อดิ แล้วก็แบบม่อนรู้สึกว่าตัวกดสองก็จะเป็นตัวที่มีสติแล้วก็แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปของตัวละครอยู่แล้วม่อนก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันซึ่งรู้สึกว่าเหมาะเหมือนกันใช่ไม่เหมาะแค่เรื่องคำพูดยากแค่เรื่องคำพูดใช่ยากรู้สึกว่ายากไหมโกสองอ่ะ คำพูดเขาเป็นยังไงเขาเป็นยังไงกับสอง คือโกสองจะไม่พูดมึงกูเลยโกสองจะพูดแบบเรานายใช่ ตรงเนี้ยไม่ได้ยาก แต่ยากตรงที่ พอด้วยโกสองเป็นเด็กแบบตั้งใจเรียนนะครับ มากๆแบบว่าศัพท์อะไรอย่างเงี้ย คือบางทีผมรู้สึกว่า พอได้ไปพูดในเรื่องจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าบางคำพูดมันไม่ได้เข้าปากขนาดนั้นอันนี้อาจจะเป็นปัญหานิดนึงใช่ แต่โดยรวมผมถือว่าใกล้เคียงนะครับ ถือว่าไม่ได้ต่างออกไป เข้าใจ ใช่ครับ เข้าใจครับพี่ ครับน้อง พูดถึงทีเซอร์ที่ปล่อยออกมาซีนไหนที่เราแบบชอบบ้างคะ โอ้จริงๆในทีเซอร์ครับชอบซีนอุ้ยยากจังเลยชอบจริงๆชอบซีนแรกที่เปิดมาที่แกะส้มแล้วละอองส้มมันฟุ้งขึ้นมา ผมไม่คิดว่ากล้องมันจะจับได้เยอะขนาดนั้นใช่ ผมเคนพอบอกว่าชอบซีนที่เป็นบ้าน2บ้านเราเปิดหน้าต่างออกมาครับ ใช่ เพราะว่าเขาบอกซีนนั้นสวย แต่ถ้าเป็นผมชอบซีนสุดท้ายของทีเซอร์ครับ ซีนทะเล ซีนที่นั่งอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ แต่ซีนนั้นเล่นพ่อเล่นยากมากเล่นยากเหมือนกัน เป็นอย่างนี้แล้วก็แต่จะบอกว่าเรื่องนี้ผมอยากให้ทุกคนดูเพราะว่าแบบเป็นเรื่องที่แต่ละโลอ่ะคือโลบ้านอย่างเงี้ยผมให้เป็นโลที่แบบโลไมโครเวฟอ่ะคือทุกๆโลอ่ะรู้สึกว่าโลบ้านในความคิดของทุกคนอ่ะผมเมื่อวานผมคุยกับพี่โฟร์ผมแบบยกตัวอย่างว่าแบบโลบ้านควรจะเป็นโลที่สบายที่สุด
แต่มันกลายเป็นโลที่ทรมานที่สุด ไม่อบอุ่นพี่ พี่คิดดูนะ ไว้ ว่า ในซีนอะอบอุ่น แต่ว่าในชีวิตจริงอะมันร้อนมาก คือเขาต้องแบบจ้างพี่ตรงนี้คือต้องจ้างท่อแอร์มา2ท่ออะใช่แล้วคือมันร้อนแบบ ปล่อยหน้าเซตกับปล่อยหน้ามอนิเตอร์ ใช่มันร้อนมากแต่ว่ามันเป็นซีนที่เราแบบออกมาได้ดีมากใช่จริงๆผมก็อยากเล่นซีนบ้านบ่อยๆเพราะว่ามันสวยใช่มันถ่ายใช่เรื่องแบบบรรยากาศในบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันสวยมากใช่ครับ ต้นส้มนั้นคือมีจริงๆไหม ไม่จริง ก็ถ้านี่มันเคยมีของจริงแต่ว่าเคยซื้อมาวันแรกแล้วน้องส้มเขาตุยก่อน อ๋อ แต่มันไม่ได้ตุยหรอกมันร่วงอ่ะใบมันร่วงแล้วเลยแบบใช่ ปัญหามันเยอะ จริงๆก่อนหน้าเนี้ยโลเคชั่นนั้นตอนแรกเขาปลูกตรงกลางอะคือต้นมะม่วงใหญ่มากด้วย ใช่ตอนแรกจะเปลี่ยนแล้วเป็นต้นมะม่วงบ้านเขา ใช่ไม่ใช่สุดท้ายตอนนี้เขาก็เลยใช้เป็นม็อกอัพขึ้นมา ใช่ แล้วก็ทำถ้าเกิดจะถ่ายซีนส้มต้นส้มก็จะเป็นเขาก็จะแขวนส้มไว้ ใช่เป็น ดีกว่า วิธีทำให้ส้มหล่นคือเขาจะอะไรสักอย่างกับสลิงเนี่ย เขาจะใช้สลิงดึ เจ๋งมากอะ ให้ส้มมันหล่น ทุกคนคิดว่าน่าจะเป็นโยนเนี่ยมันไม่ใช่โยนมันคือสลิงดึงอะไรสักอย่างอ่ะ ทำอย่างนั้นเพื่อให้ในซีนมันออกมาสวยที่สุด ใช่แล้วก็แบบเรื่องเงาอะไรมันจะได้แบบดี ใกล้ EP 1 แล้วเนาะไหน ใช่ครับผม เป็นแฟนไปดูด้วยได้หนิใช่ไหม ใช่ที่ ไหนสิมา ชื่องานยาวมาก ชื่อเรื่องว่ายาว ทุกคนต้องจำให้ได้นะครับ ชื่องานแล้วก็ชื่อซีรีส์ผมทุกคนต้อง อ่ะ ไปนอน ชื่อ ท่องครับแม่ทุกคนต้องไปท่องนะครับผม ชื่อต้นส้มอยู่บ้านเขาแต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลย first fall first love นะครับ ก็ที่ชั้น 6 พารากอนสยามพาวาไลน์ครับ ก็ จะได้เห็นอะ แต่ ไร พอ บ้าง จำได้ บ้างก่อน ผมก็มีเชิงเลียงมองนิดนึงอะไรนะครับพี่ แฟนๆจะได้เห็นอะไรบ้างถ้าเกิดซื้อตั๋วมาดู ได้เห็นอมอนโปรเกตครับ แล้วก็ ได้ดู EP แรกอย่างพวกเราอ่ะรู้ยังว่าเป็นยังไง ยังไม่ได้ดูเลยครับ อ่ะ ยังไม่ได้ดู ผมบอกพี่นิวไปแล้วว่าผมจะไม่ดูก่อนผมจะดูพร้อมผมจะดูพร้อมแฟนคลับทุกคน อ่ะเรางั้นลองแบบว่าแบบแกล้งๆพวกจะมีอะไรบ้างที่แบบ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันจ ไม่ ริ รู้ งๆ เล ครับ ย เอ้ย รู้เลย มีก็เราก็มีโชว์เล็กๆน้อยๆไง อ๋อที่เมื่อกี้ว่าจะเต้น อ๋อ เอ้ยจะเต้นอะไรไม่มีเต้นจริงๆอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่ได้อยู่ในความคิด แล้วทุกคนก็อาจจะได้ฟังอะไรที่ ใหม่ ใหม่ๆครับ ๆแล้วก็ EP 1จะเป็น EP ที่เซอร์ไพรส์มากๆตามที่ผมโพสต์ทวิตบอกไปเลยว่า คุณสถาพรคอนเฟิร์ม จริงๆ พี่ถามบอกว่าสนุกมาก พี่ถามบอกผมตรงๆว่าแบบพี่ชอบมากๆเลยใช่พี่นิวก็บอกว่าเขาชอบมากๆเขาเป็นซีรีส์ที่เขาทุ่มเทมาก ดูแล้วมันอบอุ่นหัวใจ ๆอบอุ่นหัวใจใช่ฟีลกูครับเป็นซีรีส์ที่ต้องบอกอย่างนี้ทุกคนว่ามันเป็นซีรีส์ที่ย่อยง่ายนะครับใช่บางคนอาจจะไม่รู้ว่ามันย่อยง่ายยังไง ก็คล้ายๆ เวลาเรากินผักเยอะๆอะพี่ กินส้มเยอะ อ๋อกินส้มเยอะๆครับผมใช่มันเป็นซีรีส์ที่ย่อยง่ายมันเบาสมองด้วย ก็เป็นฟิลนักเรียนใสๆเนี่ยแหละครับเป็นฟิลนักเรียนที่ต้องบอกว่ามันคือชีวิตวัยเรียนที่ทุกคนจะได้ย้อนกลับไปในวัย 90 อะ มันคือวัยที่เราไม่ต้องมีเรื่องให้เครียด มันคือวัยที่เราแบบไม่ต้องคิดมาก เรามีหน้าที่แค่ไปโรงเรียนไปเล่นกับเพื่อนทำการบ้านส่งครูแค่นั้นไม่ต้องคิดอะไร แต่เรื่องนี้ทุกคนอาจจะเครียดนิดนึงเพราะว่าเมื่อไหร่ EP 2 จะออนนะเมื่อไหร่ EP 3 จะมานะ EP 4โอ้ยตอนจบจะเป็นยังไงนะทุกคนจะคิดอย่างนี้ตลอดแน่นอน ถ้าได้ดูเรื่องนี้ EP 1งั้นฝากแฟนๆมาเจอกันหน่อยครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมสามารถติดตามชมต้นส้มอยู่บ้านเขาแต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลยเวนอเรนฟอร์นะครับทุกวันพุธเวลา2 ทุ่มทุกวันพุธเวลา2 ทุ่มครึ่งนะครับทางช่อง GMM 25ครับดูย้อนหลังทางแอปวันดีแล้วก็ YouTube GMM TV Official ครับเวลา3 ทุ่มครึ่งครับเริ่มตอนแรกวันที่13 พฤษภาคมนี้ครับ ๆเชิญแฟนๆมาดู13ก่อนนะลูกนะ ได้ครับ แล้วตอนนี้นะครับทุกคนก็สามารถมาเจอกับพวกเราแล้วมาดูกับพวกเราครั้งแรกได้ที่งาน ต้นส้มอยู่บ้านเขาแต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลย First Fall First Love นะครับ ที่โรงภาพยนตร์สยามพาวาไลน์สยามพารากอนครับ นอกจากพวกเรา2 คนแล้วนะครับก็จะมีเคนพอลจัสตินคีตันอีกด้วยนะครับผม ใช่ครับ แล้วก็แฟนๆ สามารถกดบัตรได้ในวันจันทร์ที่ 4 พฤษภาคมนี้บนช่องทางออนไลน์เลยครับ วันที่ 4 แล้วเหรอ เร็วมากเลยอะ ใช่ เวลา 10 โมงตรงเป็นต้นไป และจะเปิดจำหน่ายบัตรทุกช่องทางตามปกติ ในวันอังคารที่ 5 พฤษภาคมครับ เวลา 10 โมงตรงครับ ทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
แล้วก็ทุกๆคนนะครับสามารถมาร่วมพูดคุยกับพวกเราได้ในแฮชแท็ก When Orange Fall ตามด้วยชื่อ EP ครับ ตามด้วยเลข EP EP ที่ออกอากาศนะครับ ใช่ครับผม นะครับ เจอกันครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันข้างล่าง ข้างล่าง ใช่ครับ ชวนพี่ๆที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยแหละครับไปรวมกัน บังคับเลยครับพี่ อ๋อ ไม่ใช่ เหงา เหงาเหงาเหงา